สวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้7:30นะคะ เป็นแดดแรกที่ต้นไม้ได้หลังจากที่ย้ายมาใส่ในกระถาง เพราะว่าฝนตกติดกัน2 วันและหลังจากนั้นก็มืดนะคะ ฟ้าครึ้มไม่มีแดดเลย วันนี้เป็นแดดแรกเลยคุณตื่นมาดูแต่เช้าเลย มุมเนี้ยหน้าหนาวจะได้แดดแค่ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งเองนะคะ ต้องมาคอยดูกันว่าต้นไม้จะเป็นยังไงบ้าง ถ้าแสงน้อยเกินไปเนี่ยก็อาจจะต้องหาที่วางใหม่ ต้นไม้พอได้แสงแดดแล้วสีจะสวยสดใสขึ้นมาเลยค่ะ ต้นนี้ชื่อ Graptophyllum mendozae ค่ะ เขาจะอยู่ในที่ที่แสงน้อยได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยได้แสง 3-4 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยก็โอเคแล้ว แปลงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ได้แดดน้อยลง กว่าจะได้แดดก็8 โมงแล้ว มุมซ้ายสุดตรงนี้นะคะ เวลา 11 โมงเนี่ยก็จะอยู่ในร่มแล้วค่ะ ก็จะได้แดดแค่ 3 ชั่วโมงเอง ไม้ในแปลงนี้เอามาลงดินได้ไม่ถึงปี ดังนั้นก็จะเป็นหน้าหนาวปีแรกของพวกนี้นะคะ บางต้นก็โดนหอยทากแท้แล้วค่ะ ใบเป็นรอยหมดเลยโอ้ยมาดูตรงนี้จับโจรได้คาหนังคาเขาเลย ตรงนี้ก็เป็นมุมแดดเช้าของคุณนะคะ สังเกตว่าด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่มีกระถางเหลือแล้ว เพราะว่าแทบจะไม่ได้แดดแล้วค่ะ ไม้ที่อยู่ส่วนหน้าเนี่ยจะได้แดดตอนเช้า แล้วส่วนด้านหลังเนี่ยจะได้แดดตอนบ่ายๆเย็นๆเลยค่ะ แต่ก็ยังเก็บต้นไม้ไว้ที่นี่ได้อยู่นะคะ เพราะว่าเขาได้แดดแรกเลยตั้งแต่เช้า สีเขาก็ยังสวยอยู่ แล้วก็จะได้แดดไปจนถึงประมาณ 11 โมงค่ะ จำเจลลี่บีนสีชมพูนี้ได้ไหมคะ ที่คุณย้ายมาจากกระบะตอนที่ย้ายต้นไม้ใหญ่ๆอะค่ะ ตอนแรกเขาไม่มีสีชมพูเลยนะ อันนี้เอามาวางไว้ประมาณ2 วันค่ะ ปลายเริ่มมีสีชมพูแล้ว ถึงจะได้แดดไม่กี่ชั่วโมง แต่ว่าสีเขาก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ จริงๆแล้วล่ะได้แสงประมาณ4 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยก็โอเคแล้ว ได้แดดเท่านี้เนี่ยอาจจะไม่ทำให้ต้นไม้สีจัดมาก แต่ก็สามารถรักษาฟอร์มของต้นไม้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้8:30แล้วนะคะ แดดส่องทั่วแปลงแล้ว อันนี้เป็นดอกของ Echeveria Cinderella ค่ะ ดอกใหญ่มากเลยนะ ถ้าเทียบกับ Echeveria ต้นอื่น ต้นด้านหลังสีสวยๆ นั้นชื่อว่า Echeveria Blue Surprise ค่ะ ตามที่เพื่อนๆขอมานะคะ คลิปวันนี้คุณจะมาแนะนำต้นไม้ที่สามารถปลูกในบ้าน หรือว่าที่ที่มีแสงน้อยได้ค่ะ เป็นข้อมูลจากการที่เลี้ยงจริงในบ้านนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากต้นนี้เลยค่ะ เป็นตระกูลเดียวกับว่านหางจระเข้นะคะ คุณจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่าใบจะเล็กกว่า ต้นนี้อยู่ในบ้านมาตลอดเลย เพราะว่าเคยเอาไว้นอกบ้านแล้วใบเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตั้งอยู่กลางห้องเลยค่ะ เขาแทบจะไม่ได้แสงเลยนะ แต่ว่าต้นก็ยังโอเคอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าทรงจะไม่ได้สวยมาก แต่ว่าก็อยู่ได้ มุมที่ได้แดดก็คืออยู่ข้างหน้าต่างตรงนี้ค่ะ อันนี้คุณกำลังทำการทำถ่ายรูป time lapse นะคะของการวางใบ
ถ้าเสร็จแล้วก็น่าจะได้เอามาให้ชมกัน ถ้าใครมีมุมแบบนี้ที่บ้านนะคะข้างหน้าต่างแล้วก็มีแสงสว่างเนี่ยเหมาะกับการวางใบมากๆเพราะว่ามันจะทำให้ต้นงอกแล้วก็ไม่เสียทรงในกระถางนี้คือต้นเขากระทิงค่ะอยู่ในบ้านมาเป็นปีแล้วนะคะต้นเนี้ยรดน้ำให้บ่อยได้นะคะเวลาที่ดินแห้งแต่คุณจะรดให้แค่อาทิตย์ละครั้งทุกต้นเลยค่ะเพราะว่าไม่มีเวลาแต่รดแค่อาทิตย์ละครั้งก็อยู่ได้แล้วค่ะ ส่วนในกระถางเนี้ยก็จะเป็น Angel's Tear ค่ะ ก็จะคล้ายๆกับ String of Pearl นะคะที่เป็นสร้อยไข่มุก แต่ว่าลักษณะเขาจะเป็นหยดน้ำหยดน้ำตา ในกระถางนี้ก็เป็นพวกอะโลเหมือนกันค่ะ คุณก็จำชื่อไม่ได้แล้ว ใบเขาจะแข็งนะคะ แล้วก็อวบๆมีน้ำอยู่ข้างในเหมือนว่านหางจระเข้ค่ะ ต้นนี้ก็เลี้ยงในบ้านมานานแล้วนะคะ จากต้นเล็กๆนิดเดียวตอนนี้ขยายเป็นกอใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูไม้ที่อยู่นอกบ้านกันบ้างนะคะ ไม้ที่อยู่ในที่แสงน้อยได้นะคะ อีกตระกูลหนึ่งก็คือเอโอเนียม สังเกตว่าคุณวางกระถางไว้ตรงด้านหลังๆของชั้นเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะได้แดดน้อย แต่ว่าทรงของต้นไม้ก็ไม่ได้ยืดนะคะ ต้นนี้ชื่อเอโอเนียมเซดิฟอเรียมใบเล็กๆมากเลยนะคะ อีกตระกูลหนึ่งที่เลี้ยงในที่ที่มีแสงน้อยได้ก็คือตระกูลฮาโวเทียค่ะ ในกระถางนี้คือ h a r v o t i a c o o p e r y ค่ะ มี2,000นะคะ แต่ว่าจำชื่อเฉพาะไม่ได้ ตรงนี้ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลเนี่ย เพราะว่าขาดน้ำนะคะ ขาดน้ำแบบนานๆมากเลย ตอนนี้คุณกำลังฟื้นฟูอยู่ แต่ว่าเริ่มดีขึ้นมากแล้วค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นสีเขียวแล้ว ฮา v เทียก็เลี้ยงในบ้านได้นะคะ แต่ว่าต้องวางในที่ที่แบบว่ามีแสงสว่างใกล้หน้าต่างอะไรแบบนี้ อีกต้นหนึ่งที่ไม่ต้องได้แสงเยอะมากนะคะก็คือคาลันโชหรือว่าคาลันโคอีโทเมนโทซาช็อกโกแลตโซเจอร์ต้นนี้คือต้นสร้อยไข่มุกด่างค่ะ อยู่ในมุมที่เป็นข้างหลังของชั้นเหมือนกัน ก็จะได้แดดแค่ตอนเช้าๆเท่านั้นเอง ต้นต่อไปที่เลี้ยงแสงน้อยได้ก็คือต้นนี้ค่ะ h a v o t i a zebra นะคะ หรือว่าม้าลาย คุณเคยเลี้ยงในห้องน้ำนะคะ ที่มันอยู่ใกล้หน้าต่างหน่อยก็อยู่ได้นะ ต้นต่อไปคือต้นรวงข้าวค่ะ ยังไม่ค่อยสวยเลยเพราะว่าเนี้ยคุณตัดกิ่งมาช้ำใหม่ต้นนี้ก็เป็นเอโอเนียมอีกตัวหนึ่งนะคะชื่อว่าเอโอเนียมซันคัพก็จะเป็นด่างปกติแบบนี้อยู่แล้วต้นนี้ถ้าสมมติว่าอยู่ในแดดจัดๆเนี่ยใบไหม้ค่ะคุณก็เคยปลูกลงดินนะคะสวยงามดีคือได้แดดเช้าอย่างเดียวแต่ว่าหอยทากชอบมากๆเลยกระถางนี้เป็นสร้อยไข่มุกค่ะได้แถมมา คุณเคยมีสร้อยไข่มุกนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้รดน้ำไง ต้นก็เลยเหี่ยวแห้งตายไป ต้นนี้กะว่าจะปั้นให้ดูสวยงามซะหน่อย ต้นนี้คือ Ruby Necklace ค่ะ ไม่รู้ว่าชื่อไทยชื่ออะไร คือถ้าเวลาที่อยู่ในแดดรำไรเนี่ยเขาก็จะสีเขียวนะคะ ถ้าได้แดดจัดๆก็จะเป็นสีม่วงทั้งต้นเลยค่ะ พอดูมาถึงตอนนี้สำหรับใครที่บ้านมีแดดน้อยนะคะก็ลองพิจารณาเลี้ยงไม้พวกนี้ดูแต่ว่าจะเลี้ยงต้นที่เราชอบก็ได้ค่ะเวลาได้แดดน้อยต้นก็อาจจะดูเขียวยืดแล้วก็ไม่กระชับแต่ก็ไม่ตายนะคะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ